วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพนนะครับ วัดจันทร์ตะวันออกนะครับ วันนี้เปิดนะครับวันอาทิตย์ก็นี่กันแล้วกันนะครับมีข้าวกะเพราหมูกะเพราเนื้อค่ะ